ในคอมเมนต์ที่ผมแบบไล่ดูนะเพื่อนๆเอาตรงๆนะคือแม่งไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบ Sweet Baby Inc อีกแล้วเหรอ Sweet Baby Inc อีกแล้วปัจจุบันนะเว้ยเพื่อนๆ The Crush House เนี่ยมีผู้เล่นสูงสุดที่อยู่ใน Steam DB ที่ผมเช็คดูเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Talk Control นะครับแล้วตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมตอง Talk Control ครับผมก็เป็นสัปดาห์แรกของปีก็ว่าได้นะครับซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะพยายามหาคอนเทนต์อะไรเพิ่มอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่พอดแคสต์มีอะไรเพิ่มเข้ามาก็จริงๆไม่ได้มีใครร้องขอหรอกแต่ว่ามันเป็นคอมมิตเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะขยันให้มากขึ้นเพื่อแข่งขันกับตัวเองในปีใหม่นี้นะก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันแล้วก็มีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงเพื่อนเก่าของผมคนหนึ่งแล้วกันต้องบอกว่าในเนื้อหาของคลิปวิดีโอแรกๆเนี่ยผมพูดถึงเขาเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคิดนโยบายการเข้ามามีส่วนร่วมกับวงการเกมของเขานะครับนั่นก็คือ Sweet Baby Inc นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่าเขาค่อนข้างจะเงียบหายไปเนาะเขาค่อนข้างจะเรียกว่าหลบซ่อนตัวพอสมควรเนื่องจากกระแสมันมาด้านตรงข้ามกันเยอะแยะเลยแล้วก็เหมือนจะทำอะไรก็เป็นดราม่าไปหมดโดนว่าไปหมดอะไรแบบนี้นะหลายคนก็เรียกว่าเบิร์นหน้าหนีนะถ้าพูดถึงว่าเกมไหนมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ Sweet Baby Inc นะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้เห็นข่าวหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันกับเกมหนึ่งแล้วก็ตัว Sweet Baby Inc เองนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามธรรมเนียมนะครับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังหลังจากนี้นะครับก็ถือซะว่าเป็นเรื่องราวไร้สาระจากคนใจหยาบคนหนึ่งเช่นเคยนะครับขอให้เพื่อนๆเปิดใจให้กว้างนะครับใครก็ตามที่อาจจะกำลังขับรถอยู่รถติดกลับมาทำงานแล้วใช่ไหมก็รถติดกำลังนั่งเพลินๆว่างๆหรือทำงานอยู่หรืออะไรก็ตามนะครับก็อยากจะให้ enjoy แล้วก็รับผมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเวลาว่างของทุกคนนะครับเป็นเพื่อนคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับผมเนื้อหาของเกมที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้มันชื่อเกมว่า The Crush House ไว้เพื่อนๆคือไอ้เกม The Crush House เนี่ยจริงๆมันเปิดตัวมาในช่วงเดือนสิงหาปีที่แล้วซึ่งก็ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเกมมันไม่ได้โด่งดังอะไรมากซึ่งคุณน่าจะพอเดาทรงได้อยู่แล้วทีนี้มันก็จะมีช่องยูทูบช่องหนึ่งไว้ชื่อช่องว่า Gothic Therapy นะครับซึ่งเขาก็มาเปิดเรื่องราวนี้นะจริงๆมันมีหลายช่องที่เอามาพูดถึงตอนนี้นะครับเพราะว่ามันก็เรียกว่าตอนแรกคือเกมออกมามันก็เงียบๆใช่ไหมแล้วมันก็มีการโพสต์หนึ่งจากเขาเรียกว่า developer ท่านหนึ่งหรือผู้อยู่เบื้องหลังทีมงานของค่ายเกมอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ปรากฏว่าเขาเป็นสมาชิกที่ทำงานอยู่ในบริษัท Sweet Baby Inc นะครับแล้วก็เขามีการทำหน้าที่เกี่ยวกับการเขียนเรื่องราวอะไรพวกเนี้ยในหลายๆเกมเช่นกันนะครับเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาบอกว่าในโปรเจกต์ล่าสุดของ Sweet Baby Inc ซึ่งเป็นบริษัทที่หลายๆคนก็ตั้งตามองจับตามองอยู่ว่าจะเข้ามามีส่วนเคลื่อนไหวหรือเกี่ยวข้องกับเกมอะไรใดๆที่พวกเรารักกันอีกบ้างใช่ไหมไอ้เกม The Crush House เนี่ยมันออกแบบโดยมันเป็นเกมแนวอ่าวางกลยุทธ์ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงลึกตอนช่วงท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็นเกมเหมือนซิมูเลชันไปในขณะเดียวกันด้วยมันมีความเป็นแบบเหมือนเรียลิตี้ที่สมมุติขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับตัวละครในนั้นได้ซึ่งเพื่อนๆฟังนี่อาจจะงงๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเกมนี้ถูกจัดจำหน่ายโดย Devolver Digital นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เขาเหมือนจะค่อนข้างจะทำเกมแนวอินดี้บ่อยเว้ยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นรายชื่อเกมผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีคือเกมเขาจะเป็นทรงๆเนี้ยเป็นเกมแนวอินดี้เกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกมล่าสุดที่น่าจะทำให้คนรู้จักเยอะเหมือนกันก็คือ Neva นะNeva ก็เป็นเกมที่เข้าชิงในรายการ The Game Award หลายรางวัลนะครับแล้วก็เหมือนจะได้รางวัลด้วยนะนี่แหละก็จะเป็นเกมของ Publisher ท่านนี้นะครับแล้วก็จริงๆตามส่วนตัวผมนะผมเห็นไอ้ชื่อ Devolver Digital เนี่ยมานานแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเกมแบบเกมที่อยู่ใน Steam หลายๆเกมที่เป็นแนวเนี้ยก็จะเป็นของเขานะครับทีนี้ไอ้เรื่องราวของช่องยูทูบที่พูดถึงเนี่ยเขาก็พูดถึงโพสต์หนึ่งไว้ซึ่งมันเป็นโพสต์ที่ภาพระบุว่าตัวนักเขียนท่านนี้หรือคนที่ทำงานเบื้องหลังเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ Sweet Baby Inc แต่ในเนื้อข่าวเขาบอกว่าเป็นอดีตพนักงานนะแต่ว่าเท่าที่ผมไปค้นมาจริงๆเขาก็ปัจจุบันยังทำงานอยู่ที่ Sweet Baby Inc นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังต่อ
ในภาพที่เพื่อนๆเห็นมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะแต่ผมก็จะบรรยายสิ่งที่จำเป็นให้เพื่อนๆทราบแล้วกันนะครับนักเขียนท่านนี้นะครับเขามีชื่อว่าคุณแม็กซีนโซเฟียวูฟนะครับเขาเป็น writing short story แล้วก็ฟังก์ชันวิดีโอเกมนะครับทำโปรเจกต์มากมายนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเขียนเรื่องราว narrative design เล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานอยู่กับ Sweet Baby Inc และที่สำคัญเขาลงท้ายไปด้วยว่าเขาเป็น transgender นะก็คือน่าจะ เขาก็คือประมาณว่าเปิดตัวไปเลย อันนี้ผมไม่ได้อ่านเพราะว่าอยากจะเอามาย้ำเลยนะ แต่ว่าเขาเขียนเอาไว้จริงๆ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเคารพเขาโดยการอ่านให้ครบนะ เขาพยายามจะบอกให้โลกรู้แหละว่ากูเป็น transgender นะเว้ยอะไรอย่างงี้นะเขาก็เขียนบอกไว้ชัดเจนนะครับ ผลงานของเขาคร่าวๆก็คือล่าสุดเนี่ยอย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะครับมันมีการที่อยู่ในตำแหน่ง writing and narrative design ของ The Crush House ในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่เกมออกนั่นแหละแล้วก็มีการทำงานส่วนเพิ่มเติมส่วนช่วยเหลือในการเขียนเรื่องราวของ Suicide Squad Kill the Justice League ด้วยในช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีการเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการเขียนเรื่องราวของ Alan Wake 2 ด้วยก็คือเรียกว่ามันเป็นลูกรักทั้งหลายของค่าย Sweet Baby Inc นั่นแหละนะครับที่เขาทำงานเกี่ยวข้องกับเกมเหล่านี้เพื่อนๆน่าจะพอรู้อยู่แล้วก็ผมก็จะบอกไว้ให้ฟังว่าคุณแม็กซีนเนี่ยแหละครับเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่อยู่ในทีมเขียนเรื่องราวนะครับในเนื้อหาเนี่ยเขาโพสต์บอกไว้ว่าการทำงานออกแบบเรื่องราวเกมสุดมันนี้รวมกับผู้คนมากมายมากความสามารถนั้นเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งนะครับซึ่งแน่นอนอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าโพสต์นั้นมันก็คือพูดถึงเกม The Crush House นั่นเองเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะคอนเฟิร์มได้แล้วจากที่ผมไล่เรียงให้ฟังนะครับว่าคุณแม็กซีนโซเฟียวูฟเนี่ยเขาทำงานกับ Sweet Baby Inc แน่นอนนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่า The Crush House มันเป็นเกมยังไงเว้ย The Crush House นะครับเป็นเกมจำลองการผลิตรายการทีวีเรียลลิตี้โชว์ไว้เพื่อนๆก็คือเหมือน Big Brother Academy อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะแต่ว่าเป็นวิดีโอเกมไอเดียดีบ้านจริงน่าสนใจนะเพราะว่าเพื่อนๆลองนึกภาพง่ายๆมันเหมือนกับเราเล่น The Sim อะแล้วปกติเราก็จะดูชีวิตคนนู้นคนนี้ได้ด้วยถูกปะอันนี้ก็คือเหมือนเรารับบทเป็นโปรดิวเซอร์เว้ยแล้วก็ช่างกล้องที่พยายามจะคัดเลือกถ่ายบุคคลในการแต่งกายในการมีทำคอนเทนต์อะไรต่างๆเอาเป็นว่าในฉากในเกมนะมันก็จะเป็นเหมือนบ้านเป็นที่อยู่เราก็จับ ไม่ใช้คำว่าจับได้ไหมว่าเราก็จัดการให้ตัวละครต่างๆเข้ามาอยู่รวมกันมีอิเวนต์ต่างๆให้ทำกันแล้วก็ในตัวละครมันจะทำการเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็เกิดแอกชันต่างๆไปเองตาม stat ตาม strategy ต่างๆที่เราเซตอันนี้คร่าวๆนะแล้วก็เราสามารถไปแบบสมมุติว่าตัวละครนี้อยู่ดีทะเลาะกันเรื่องแย่งผู้หญิงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบว่า เอากล้องไปจับเพื่อให้ผู้ชมทางบ้านดูได้อะไรอย่างงี้หรือบางคนจีบกันตรงมุมนั้นมุมนี้อะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นอยู่ในฉากเว้ยซึ่งจริงๆน่าสนใจทีเดียวเท่าที่ผมเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าในความเห็นผมนะเพื่อนๆลองดูฉากดูอาร์ตเวิร์กต่างๆมันก็ดูแบบการ์ตูนอะซึ่งจริงๆก็ไม่รู้มันทำให้ผู้เล่นส่วนมากไม่ชอบหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมไปอ่านๆดูหลายๆคนก็ค่อนข้างจะ ติดเรื่องที่เนี่ยแหละพอรู้ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ Sweet Baby Inc หลายคนก็เรียกว่าบอยคอตกันไปเลยแบนกันไปเลยแบบไม่อยากจะเล่นหรือสนับสนุนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ในตัวอย่างเกมก็ระบุไว้ชัดเจนว่ายิ่งเผ็ดยิ่งดีคือแบบเน้นแซบอะไรเงี้ยก็คือมันจะมีฉากที่ไปถึงขั้น18บวกได้มีเรื่องราวที่แกล้งกันในรายการเรียลลิตีมีเรื่องของในนี้เขาเขียนว่า ถ่ายทอดให้เห็นบั้นท้ายอันใหญ่โตได้อีกด้วยนะแล้วก็จะมีเรื่องของโฆษณาคุณก็สามารถแบบทำไงก็ได้ให้คอนเทนต์อันนี้มันมีโฆษณาอิงแอดเข้ามามี try in เข้ามาแล้วก็ในวิดีโอเกมนี้มันใช้แบบอะไรที่เป็นคำสอดเสียดนิดนึงก็แบบนมฮอตดอกอะไรแบบนี้นะซึ่งมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในนั้นก็จริงๆเอาง่ายๆมันเป็นอะไรที่เป็นเกมผู้ใหญ่พอสมควรนะจริงๆก็เขาจะเน้น18บวกแหละแต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีฉากแบบปุ๊ป๊ะชัดเจนอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบเซนเซอร์อาจจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนมึงเล่น The Sims แล้วมึงวูฮูกันน่ะเออประมาณนี้คือใช้คำว่าวูฮูนี่แม่งโคตรโบราณเลยปัจจุบันนะเว้ยเพื่อนๆ The Crush House เนี่ยมีผู้เล่นสูงสุดที่อยู่ใน Steam DB ที่ผมเช็กดูเนี่ยตลอดกาลหลังจากเกมเปิดมา24ชั่วโมงเนี่ยคือเกมมันออกเดือนสิงหาใช่เปล่าก็กี่เดือนนะ6เดือน7เดือนแล้วถูกไหมสูงสุดตลอดกาลมันทำได้แค่362คนเว้ยคือนั่นแหละ
ค่อนข้างแย่ทีเดียวนะสำหรับตัวเลขนะครับแล้วก็ผู้เล่นสูงสุดที่อยู่ในตอนนี้คือปัจจุบันนี้เลยนะผมไปเปิดดูคือแม่งคือ6คนน่ะเพื่อนๆ6คนที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เจ๊งอย่างเป็นทางการนะครับแบบไม่ต้องเดาเลยไม่ต้องรออนาคตนะทีนี้เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าคอมเมนต์แรกเขาบอกว่า คงจะดีไม่น้อยถ้าไม่บังคับให้พวกเขาเป็น LGBTQ แต่ฉันคิดว่าปัญหาของเกม Sweet Baby ก็คือพวกเขาบังคับให้ทำในลักษณะที่มองข้ามมุมมองของโลก ถ้าพวกเขามีส่วนร่วมในงานฉันคิดว่าพวกเขาควรบอกเนื้อเรื่องนี้ แต่การปกปิดเรื่องนี้หมายความว่าไม่สามารถไว้ใจผู้พัฒนาและผู้จัดจำหน่ายได้อันนี้เขาก็มองถึงเรื่องของทำไมคุณถึงไม่ประกาศไปเลยล่ะว่า Sweet Baby Inc มีส่วนอะไรแบบนี้ทำไมต้องแบบลับๆล่อๆอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ ผมลืมบอกไปในตัวเกมมันมีเรื่องของจะต้องมี LGBTQ ด้วยคือในสมาชิกที่เข้าไปอะมันไม่ใช่เป็นผู้หญิงผู้ชายจีบกันแบบที่คุณจินตนาการนะแบบอะไรวะมันจะมีใน Netflix ใช่เปล่าล่าสุดอะไรมันชื่อซีรีส์ฮอตอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันก็จะแซ่บๆนิดหนึ่งมีผู้หญิงผู้ชายคุณจะมีเกย์อะไรก็ตามแต่ว่าเหมือนเขาจะโฟกัสเน้นมาเลยว่าในเนี้ยมันเป็น LGBTQ ก็จะมีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับบอกว่า LGBTQ มักถูกบังคับอยู่เสมอดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องดีเลยมีคนเพียงไม่กี่คนที่ต้องการหรือสนใจเรื่องนี้จริงๆแต่เรื่องนี้กลับปรากฏให้เห็นทุกที่โดยเฉพาะในสิ่งที่ทำขึ้นสำหรับวัยรุ่นและเด็กอืมก็น่าคิดเพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าวิดีโอเกมจะจำกัดอายุนะจะจำกัดอายุจะแบบว่าบอกชัดเจนอะว่าเหมาะไม่เหมาะแต่อย่างที่ผมพูดไปน่าจะหลายรอบแล้วก็คือคนที่อยู่หลังจออะเราไม่รู้เว้ยว่าใครมันเล่นอยู่นึกออกไหมบางทีให้พ่อแม่เปิดให้ก็ได้โดยที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าเปิดคอมให้ลูกเล่นแล้วลูกแม่งจะไปซื้อเกมอะไรแบบเนี้ยแล้วเด็กสมัยนี้มันก็ทำอะไรเองได้อะนะมันก็สามารถซื้อหรือโหลดอะไรพวกนี้มาเองได้เยอะแยะมากมายนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต่อให้ Sweet Baby Inc จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแค่ดูขยะเหล่านี้สักครั้งก็เพียงพอแล้วที่จะหลีกเลี่ยงมัน นอกจากนี้มันยังเผยแพร่โดย Devolver Digital ซึ่งเป็นตัวตลกที่ตื่นรู้เช่นกันก็คือทางชาวเกมอะเขาก็จะมองว่าไอ้ค่ายเนี้ยมันเป็นแบบบริษัทโวกขายเกมนะผมเห็นมาเยอะแล้วเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเกมเขาไม่ได้มี Impact มากเพราะว่าเหมือนมันเป็นเกมสไตล์แบบตลาดกลางๆไม่ได้เป็น Triple A จ๋าอะไรออกมาขนาดนั้นนะครับเรามาดูคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าต้นยุค2000เหรอนี่มันเป็นเกมสยองขวัญก็คือเกมเนี้ยมันเป็นเรียลิตีที่เขาบอกว่ามันเป็นอยู่ในช่วงต้นปี2000เว้ยคือจะแบบค่อนข้างจะเรียกว่าไงดีอะโอสคูลนิดนึงธีมนะธีมอะไรแบบนี้ก็นึกย้อนไปสมัยที่เราดูรายการเรียลิตี้ทีวีกันช่วงแรกๆเพราะว่ามันก็ต้องเป็นอะไรที่คนติดทีวีถูกปะติดดูทีวีกันมันไม่ได้มีโลกออนไลน์นะเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยเอาไอเดียเนี้ยที่จุดเริ่มต้นของเรื่องเรียลิตี้จัดอะไรเงี้ยมาเป็นไอเดียในการทำเกมเว้ย ซึ่งในคอมเมนต์ที่ผมแบบไล่ๆดูนะเพื่อนๆเอาตรงๆนะคือแม่งไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบ Sweet Baby Inc อีกแล้วเหรอ Sweet Baby Inc อีกแล้วเราตรวจพบ Sweet Baby Inc ในเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแม่งจะเป็นเรื่องนี้เสียส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าเกมอะมันก็อาจจะน่าสนใจแต่ผมเชื่อว่าต่อให้ไม่มี Sweet Baby Inc ก็อาจจะไม่ได้บูมขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ว่าพอมันมีส่วนเกี่ยวข้องมันมีอะไรแบบเนี้ยหลายๆคนจะรู้สึกนะผมเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องคิดว่าบางทีเราโหดร้ายกับเขาเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะใช่ไหมถ้าเราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เขาก็มีส่วนทำให้วงการเกมแล้วก็ตัวละครต่างๆเนื้อเรื่องต่างๆในเกมที่เพื่อนๆรักเนี่ยมันเปลี่ยนไปสมมุติว่าผมรู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปแต่ผมจะบอกงี้เลยว่า บางทีผลงานเราตัดความเกลียดชังกันออกไปก่อนแล้วผลงานที่เขามีเรื่องนี้ผมก็จะย้ำอีกทีนะว่าเขาไม่ได้มีความสามารถในการสร้างเรื่องราวขนาดเปิดบริษัทได้เว้ยอันนี้ผมพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าดูจากประสบการณ์ที่ผ่านมาและผลงานของเขาเนื้อหาที่เขาใส่แล้วในเกมต่างๆที่มันเจ๊งไปแล้วก็อาจจะยังไม่เจ๊งแต่เขามีส่วนร่วมคุณก็ลองดูสิ่งที่เขาใส่เข้ามาดูได้นะ เพราะฉะนั้นหลายคนถ้าเราเอาความไม่ชอบอคติจาก Sweet Baby Inc ออกไปเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเกมมันจะดีได้ยังไงวะ ในเมื่อความสามารถคุณมันอยู่ในระดับที่ยังมองไม่เห็นเลยว่าเกมที่ดีที่เขาทำออกมามันคืออะไรบ้างอะรูปแบบมันเป็นไงที่จับต้องได้แม่งไม่มีเลย ดังนั้นพอแค่มีชื่อนี้แปะก็สามารถคนจะรู้สึกอย่างหนึ่งแล้วว่าเอ้ยแม่ง
ไม่ดีหรอกเดี๋ยวเกมแม่งก็ต้องแบบไปเน้นเรื่องเพศเรื่องอะไรแบบที่เขาชอบทำอะไรอย่างงี้นะเรื่องความโวกความเน้นหลากหลายอะไรอย่างงี้แล้วเกมเพลย์มันจะสนุกไหมระบบมันจะดีได้ยังไงวะเพราะที่ผ่านๆมามันไม่ดีอันนี้เป็นความแขยงอย่างหนึ่งเป็นความเข็ดหลาบอย่างหนึ่งจากผู้เล่นที่ต้องเสียเงินซื้อนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ บางคนก็ bias ไปเลยอยู่แล้ว อันนี้คืออีกเวลหนึ่งของการตัดสินใจนะกับของการตัดสินใจที่จะมีมุมมองต่อเกมนี้ยังไงอะบางคนก็ bias ไปเลยว่าอ๋อมีมึงกูไม่ซื้ออะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นอีกเกมหนึงที่เจ๊งไปตามระเบียบอีกเช่นกันซึ่งปัจจุบันเกมมันลดราคาอยู่นะเพื่อนๆเหลือแบบหลักร้อยอะผมจำราคาไม่ได้แล้วแต่ว่าลดราคาอยู่แล้วก็นั่นแหละครับมันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเศษซากของวิดีโอเกมนะครับวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกมนอกกระแสเกมหนึ่งที่ Sweet Bing มีส่วนร่วมแบบที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมคอนเทนต์อื่นๆในวันถัดๆไปที่ผมเตรียมไว้เป็นเพื่อนด้วยละกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆที่มานั่งดูแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆทุกๆคนนะครับสนับสนุนผมกันง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับยังไงผมตองทอคอนโทรลก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วเจอกันใน EP ถัดๆไปครับผม สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่าผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่าการที่คุณสมัครสมาชิกนั้นนั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้านและจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอมเราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความโวกที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารักและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังบ่อนทำลายอุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกคนบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม